วัสดีค่ะมาดูนะคะเนี่ยแม่นกน้อยดูดหูข้าวใหม่คิดว่าเป็นนมแม่หรือไงไม่รู้ค่ะดูกัดหูข้าวใหม่นะคะดูดหูข้าวใหม่ก็ยอมให้น้องดูดนะคะน่ะดูสิเนี่ยโอ้ยเด็กๆเขาไม่มีแม่กันก็ดูแลกันเองไม่มีแม่แมวอะนะคะบางทีเขาก็ต้องการแม่ที่เป็นแมวของเขาอะเนาะซึ่งต้องเลียหัวเลียอะไรเขาเนี่ยค่ะเขาต้องดูแลกันเองน่าสงสารดูเขาใหม่นะคะดูเขามีความสุขมากเหมือนกับแม่นกน้อยของเราเนี่ยเป็นแม่เขาแล้วก็ให้เลียหัวเลียหูกัดหูให้ดูนะน่าสงสารจังเลยเขาก็คงต้องการเหมือนกันนะคะต้องการแม่มีแม่ที่เป็นแมวเหมือนกันคอยดูแลคอยเลียหัวเขาอะนะคะน่าสงสารข้าวใหม่นี่เขาดูฟินมากเลยนะคะหน้าตาเขามีความสุขมากแต่น้องแม่นกน้อยของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำตัวเหมือนกับใครนะกับปลายข้าวใช่ไหมแม่ไฝของเราอะค่ะที่เหมือนกับว่าเป็นแม่เป็นอะไรให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยดูแม่นกน้อยทำตัวนะคะเหมือนตัวเองเป็นแม่เหมือนตัวเองเป็นผู้ใหญ่คอยดูแลข้าวใหม่อะไรเงี้ยค่ะดูสิเนี่ยโอ้ยน่าสงสารจังเลยลูกน่ารักมากๆเลยดูแลกันเองแม่นกน้อยของเราก็โตแล้วนะคะเริ่มโตมากแล้วก็ข้าวใหม่ก็โตเยอะเลยข้าวใหม่นี่ขนจะเยอะเหมือนลุงปุ้นนะคะดูท่าทางดูสิเนี่ยเอ้ยรักกันพวกเขารักกันต่างที่มาแต่กลับรักกันดีมากเลยนะคะไม่รู้ใครมาจากไหนคนนึงมาจากสตูลคนนึงมาจากไหนก็ไม่รู้ มาเจอกันอยู่ด้วยกันก็รักกันนะคะแมวเนี่ยเขาจะรู้นะคะเขาดูแลกันเองทำความสะอาดให้กันเองถึงแม่นกน้อยเนี่ยเขาเป็นแมวที่มีความเป็นแม่สูงเลยนะคะเขาดูแลความสะอาดให้กับข้าวใหม่ได้ดีมากเลยเลียหูเลียอะไรทำความสะอาดให้กับข้าวใหม่เก่งมากๆเลยตัวเล็กนิดเดียวของเราอะนะคะจากมาตัวเล็กๆตัวน้อยๆแทบจะไม่รอดอะนะคะดูท่าทางแล้วตอนแรกๆกันนะคะแต่น้องนี่เก่งมากๆเลยตอนนี้ดูรูปร่างเขานะคะสมส่วนมากเลยนะคะแม่นกน้อยของเราจากตัวหัวตัวโตตัวเล็กๆขางอตามองไม่เห็นตอนนี้ตาเขาก็ดีขึ้นนะคะถึงจะมีฝ้าสีขาวแต่เขามองเห็นอยู่นะคะตอนนี้ตาดีขึ้นเพราะว่าแม่ก็ต้องเช็ดตาแล้วก็หยอดตาให้เขาตลอดนะคะที่แม่ต้องหยอดตาตอนนี้ก็ต้องมีข้าวฟ่างแล้วก็น้ำข้าวแล้วก็ขวัญข้าวนะคะขวัญข้าวเนี่ยเขาเหมือนโดนทำร้ายมาจนตาเขาข้างหนึ่งเนี่ยเป็นแผลนะคะและเสร็จแล้วเนี่ยตาข้างนี้หยุดหยอดยาไม่ได้เลยนะคะถ้าหยุดหยอดยาเมื่อไหร่เนี่ยตาข้าวฟ่างเนี่ยจะแดงแล้วก็เป็นขี้ตาปิดเลยนะคะและส่วนน้ำข้าวเนี่ยตาเขาบอดข้างหนึ่งอยู่แล้วเขาก็จะมีน้ำตาไหลตลอดเลยนะคะทั้งสองข้างแม่ก็ต้องเช็ดตาแล้วก็หยอดตาให้เขาตลอดส่วนแม่นกน้อยของเราเนี่ยก็ต้องหยอดตาให้ตลอดเหมือนกันนะคะเช็ดตาหยอดตาเพราะว่าตาเขาเป็นฝ้าขาวๆอยู่ข้างในนะคะแล้วก็แม่ก็ต้องดูแลข้าวใหม่และข้าวสวยนะคะอุ้มกินข้าวใหม่เนี่ยเขาจะนอนกินเองได้แต่ข้าวสวยต้องอุ้มกินเวลาอาหารพิเศษนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารเม็ดธรรมดาทั่วไปข้าวสวยจะเกาะชามกินเองได้ส่วนเข้าห้องน้ำข้าวใหม่กับข้าวสวยเนี่ยเข้าเองได้แต่ว่าถ้าแม่เห็นแม่ต้องอุ้มเพราะว่าเขามีโอกาสล้มทับตัวเองนะคะเราก็ต้องมานั่งล้างตัวก็อีกทีหลังก็เป็นงานใหญ่นะคะ
เนี่ยค่ะคืองานที่แม่ต้องดูแลลูกๆตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องโชคดีที่แมวถูกรถชนนะคะตอนนี้เอาชื่อนี้ไปก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะหลังจากการผ่าตัดกลับมาแล้วเนี่ยแม่ก็ต้องดูแลเองนะคะยังไม่รู้ว่าน้องจะช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะตรงนี้แม่ก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมรับงานตรงนี้เข้ามาอีกนะคะทำไงได้ล่ะเพราะเราแม่เก่งรับเลี้ยงเด็กๆเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะว่าเด็กรูปร่างหน้าตาดีเด็กดูดีนะคะแม่เก่งเลี้ยงมาแต่ละคนเนี่ยจะเป็นแมวที่ขาดโอกาสทั้งนั้นเลยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าโชคดีจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็รอดูอีกทีนะคะว่าเราต้องทำยังไงกับเขาบ้าง